ให้คอกอะไรนี่ซ่าๆเลยนี่นะดูใช่ไหมใช่ปะดูตรงดูตรงเห็นวิธีใครใช่ปะชุดตายให้มันลื่นๆหน่อยดิเกี่ยวมันเบาตีสวนลมไปนั่นแหละไงหรอไงหรอเฮ้ยเดี๋ยวเอาเรือไปดิเรือไปดิติดต่อเอาแล้วเห็นแล้ว เร็วอยู่เร็วปิดดิปิดดึงขึ้นจู่ป่ะมันรู้โอ้ยติดตายอะไรเงี้ยโอ้ยหลุดบ้างเนี่ยไม่พายเดียวครับไม่พายเร็วไม่พายมั้ยโอ้ยหลุดแล้วเนี่ยมันไม่ดึงเลยอ่ะเช่นยังดูนี่อยู่เลยมันทำต่อทำมือสั่นนะดึงมันนะดิถือวิ่งค้อนตรงไหนวะหุยแม่มัน
เร็วเร็วขอเดียวด้วยเร็ว เฮ้ย โอ้ยของตูดช้อนตูดช้อนตูดลูกช้อนตูดช้อนตูดช้อนตูดก่อนดึงตะโกนดึงออกดึงออกลูก ต่อไปดูละก่อน เอ้ย การเชียนี่แม่งกระตือชิบหายเลยอีอ่ะเดี๋ยวเรา ถ่ายกัน มาแล้วครับ เดี๋ยวนั้นตุ้มครับผมนี่ทำงานแล้ว นี่คุยกับใคร นี่นะครับ ปลา นี่ ชะโด นี่ ดูย่อยเลยครับ นี่ครับ ปล่อยเลยลุงหนวดปล่อยไว้นี่ ปล่อยที่ปล่อยไม่ต้องบาป ปกติเราจะกินนะ ใช่ไหมปกติเราจะกิน โทรศัพท์เบ็ดอยู่เบ็ดไปไหนมาขับมาใกล้ กลับมาที่การตกปลาของเราต่อครับพี่น้อง ไหน ตามผมนี่ก่อนตามมึงเฮ้ยว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว ว่าพี่ไม่ได้พวกมันน่ะไม่เข็ด กูว่าแล้ว ซ้อนตูดมันซ้อนตูดมันซ้อนตูดมัน กูว่าแล้วมันเป็นคนเป็นมวยนะ เย้ ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนดูดู น้องเปิดเสียงกินประมาณน้องเปิดเสียงกิน ใช่อ่ะปั่น ผลประกอบการ เท่าไหร่4 โล 5 โล 5 โลเป๊ะ ร่างแข็งหรอพี่ เมื่อก่อนมึงตอบมา7 โล เลยตัวนึง ฮะ ตัวนึงเอาลง 10 โลครับไอ้9 โลเนี่ย